คือลองจินตนาการดูนะคะว่าเราอุตส่าห์นั่งวิเคราะห์งบการเงินแบบอดตาหลับขับตานอนอดทนถือหุ้นเทคต่างประเทศจนพอร์ตมันโตเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าพอถึงวินาทีที่เราจะโอนเงินก้อนนั้นกลับมาใช้จ่ายในไทยเนี่ยครับกลับต้องมาเห็นกำไรส่วนหนึ่งถูกหักออกไปตามกฎหมายคือตัวเลขเนี่ยสูงสุดมันอาจจะพุ่งไปถึง 35% เลยนะคะโหเป็นอะไรที่เจ็บปวดอยู่นะครับใช่ค่ะคือนี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติเลยนะคะแต่มันคือความเป็นจริงทางสถิติแล้วก็ข้อกฎหมายที่นักลงทุนไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลยค่ะก็สวัสดีเพื่อนซีแล้วก็กัลยาณมิตรมดงานทุกท่านนะคะวันนี้ทีมงานของเราจะพามาเจาะลึกโครงสร้างภาษีที่เป็นความท้าทายระดับชาติเลยพร้อมกับการงบการเงินเจาะลึก2บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งทศวรรษค่ะครับผมเพื่อหาคำตอบว่าแบบเราจะจัดโครงสร้างพอร์ตยังไงให้มันเติบโตได้จริงในยุคที่กติกาเปลี่ยนไปเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันค่ะเริ่มจากกฎหมายภาษีใหม่ก่อนเลยมันกระทบหนักขนาดไหนคะเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่สร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลเลยครับเพราะว่าถ้าเรามองในมุมของการบริหารเงินทุนเนี่ยการถูกดึงสภาพคล่องออกไปถึง1 ใน 3มันย่อมส่งผลกระทบต่ออัตราผลตอบแทนทบต้นระยะยาวแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับชัดเจนเลยค่ะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คือผลกระทบจากคำสั่งกรมสรรพากรป161/2566แล้วก็ป162ครับซึ่งมันเริ่มบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2567ที่ผ่านมานี้เองครับใช่ค่ะที่เป็นข่าวฮือฮากันใช่ครับกฎเกณฑ์นี้เขาวางโครงสร้างไว้ชัดเจนมากครับว่าหากผู้มีถิ่นที่อยู่ทางภาษีในไทยคือคนที่พำนักในประเทศเกิน180วันในปีภาษีนั้นเนี่ยมีการนำเงินได้จากต่างประเทศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี67กลับเข้ามาจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบก้าวหน้านะครับขออนุญาตขยายความตรงนี้ให้กัลยาณมิตรมดงานนิดนึงค่ะคือคำว่าเสียภาษีแบบก้าวหน้าเนี่ยแปลว่ายิ่งเราทำกำไรได้เยอะหรือว่าแบบยิ่งเรามีรายได้ทางอื่นในไทยสูงอยู่แล้วพอเอากำไรจากต่างประเทศมารวมมันจะไปดันฐานภาษีของเราให้พุ่งทะลุไปถึงเพดานสูงสุดที่35%เลยใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับแบบนั้นเลยโหแบบนี้ต่อให้เราเลือกหุ้นเก่งแค่ไหนอัตรากำไรสุทธิของเราก็จะถูกกดทับอยู่ดีสิคะคือมันเป็นการลดทอนมาจิ้นกำไรที่สร้างความแตกต่างเยอะมากครับแม้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทางสรรพากรเขาจะบอกว่าทรัพย์สินหรือกำไรก่อนปี67จะยังได้รับการคุ้มครองนะครับไม่ต้องทำมารวมคำนวณรอดไปส่วนหนึ่งแต่กระบวนการพิสูจน์ที่มาของเงินนี่สิครับมันมีความซับซ้อนสูงมากผู้ลงทุนต้องเตรียมเอกสารยืนยันรัดกุมมากเพื่อแยกให้ชัดว่าก้อนไหนเงินต้นก้อนไหนกำไรก่อนปี67ก้อนไหนเกิดหลังปี67โหฟังดูวุ่นวายมากเลยค่ะใช่ครับมันเพิ่มต้นทุนทั้งเวลาแล้วก็การจัดการทางบัญชีแบบมหาศาลเลยคือฟังดูเหมือนเรากำลังพยายามตักน้ำจากบ่อต่างประเทศกลับมาบ้านแต่ดันใช้แบบถังน้ำที่มีรอยรั่วเลยนะคะเนี่ยเปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับยิ่งตักกลับมาเยอะน้ำก็ยิ่งรั่วออกตามขั้นบันไดภาษีที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆคำถามคือในเมื่อกติกาของสรรพากรชัดเจนขนาดนี้ทีมงานเรามีทางออกหรือโครงสร้างอะไรที่จะมาช่วยอุดรอยรั่วนี้ไหมคะเพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้กัลยาณมิตรมดงานคงเหนื่อยฟรีแน่ๆสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือโครงสร้างของตลาดทุนไทยเราเนี่ยได้เตรียมเครื่องมือแก้ปัญหานี้ไว้ตรงจุดพอดีเลยครับมีด้วยเหรอคะมีครับนั่นคือตราสาร DR หรือ Depository Receipt ครับซึ่งมันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวชั้นยอดในการออมหุ้น Big Tech โลกด้วยเงินบาทเลยน่าสนใจค่ะกลไกของ DR มันถูกออกแบบมาให้เราสามารถซื้อขายสินทรัพย์ต่างประเทศผ่านกระดานของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้โดยตรงครับและพอมันอยู่บนกระดานเซตเนี่ยระบบกฎหมายจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเสมือนว่าเรากำลังถือหุ้นไทยตัวหนึ่งเลยครับนี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับบุคคลธรรมดากฎหมายล็อกผลประโยชน์ยกเว้นภาษีส่วนต่างราคาหรือ Capital Gains Tax ให้ฟรีแบบ 100% เต็มเลยครับว้าวฟรี 100% เลยใช่ครับไม่ว่าคุณจะกำไรจาก DR 10% หรือ 100% กำไรทั้งหมดเข้าพอร์ตเต็มจำนวนไม่มีรอยรั่วทางภาษีสักบาทเดียวครับโอ้โหถ้ากลับไปที่การเปรียบเทียบเมื่อกี้เนี่ยการลงทุนผ่าน DR ก็คือการเปลี่ยนจากถังน้ำรั่วๆมาเป็นถังน้ำปิดผนึกที่รักษามวลน้ำหรือกำไรของเราไว้ได้แบบหยดต่อหยดเลยนะคะครับผมปิดสนิทเลยครับช่วยให้เราเดินหน้าใช้พลังดอกเบี้ยทบต้นได้เต็มที่เลยแล้ว
ถ้าเป็นในมุมของเงินปันผลล่ะคะหุ้นต่างประเทศหลายตัวก็ปันผลสม่ำเสมอตรงนี้สรรพากรไทยคิดภาษียังไงคะสำหรับเงินปันผลที่ส่งผ่านจากหุ้นแม่นะครับจะถูกแปลงแล้วจ่ายออกมาเป็นสกุลเงินบาทให้ผู้ถือ DR ในไทยครับโดยจะหักภาษีณที่จ่ายเพียง10%เท่านั้น แค่ 10% และที่สำคัญที่สุดเลย ผู้ลงทุนมีสิทธิ์เลือกให้ภาษี10%เนี่ยเป็น Final Tax ได้เลยครับ โอ้คำว่า Final Tax ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ขออธิบายให้กัลยาณมิตรมดงานเข้าใจง่ายๆแล้วกัน คือเมื่อเราถูกหักไปแล้ว10%ตอนรับปันผล เราก็จบแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไปกรอกรวมกับเงินเดือนตอนยื่นภาษีปลายปีอีก ใช่ครับ ทำไม่ต้องเสี่ยงที่ฐานภาษีรวมของเราจะกระโดดข้ามขั้นไปเสียเรทแพงๆเนอะ เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ แล้วนอกจากการลดความซับซ้อนเรื่องภาษีเนี่ยนะ การใช้ DR ยังช่วยแก้ปัญหาคอขวดเรื่องการโอนเงินด้วยนะครับ ยังไงคะ ปกติการนำเงินออกไปลงทุนต่างประเทศโดยตรง มันจะมีเพดานการโอนเงินออกตามกฎแบงก์ชาติที่$5 ล้านสหรัฐใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นข้อจำกัดของหลายคนเลย แต่การซื้อ DR เป็นการทำธุรกรรมด้วยเงินบาทในประเทศ เราเลยก้าวข้ามข้อจำกัดตรงนี้ไปได้เลย จัดสรรเงินทุนขนาดใหญ่ได้คล่องตัวขึ้นเยอะครับ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เรามีถังน้ำปิดผนึกที่แข็งแกร่งแล้วก็ปลอดภัยจากกำแพงภาษีแล้ว คำถามถัดมาคือเราควรเอาถังใบนี้ไปรองรับน้ำที่ไหนดี เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ พูดง่ายๆ คือเราควรจัดสรรเสบียงเงินทุนไปวางไว้กับสินทรัพย์อ้างอิงตัวไหนในระบบ DR ถึงจะคุ้มค่าที่สุด วันนี้ทีมงานเลยจะขอพาไปชำแหละเครื่องในงบการเงินของ2 Big Tech ยักษ์ใหญ่ระดับโลกค่ะ ครับผม2 เสาหลักเลย เริ่มที่ Microsoft หรือ MSFT ก่อนเลยค่ะ ตัวเลขล่าสุดที่สะท้อนความแข็งแกร่งของเขาคืออะไรคะ ถ้าเราเจาะลึกงบการเงิน Microsoft นะคะ สิ่งที่ยืนยันความแข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่แค่รายได้ในอดีตครับ แต่คือตัวเลขที่เรียกว่า RPO หรือ Remaining Performance Obligations ครับ RPO มันคือคลังสัญญาผูกพันหรือ Backlog ที่ลูกค้าองค์กรเซ็นตกลงจ่ายเงินไว้แล้ว แต่ Microsoft ยังไม่ได้ส่งมอบบริการทั้งหมด ก็เลยยังไม่ได้รับรู้เป็นรายได้ทางบัญชีค่ะ อ๋อ เหมือนเป็นการจองคิวจ่ายเงินล่วงหน้าของลูกค้าระดับองค์กรใช่ไหมคะ ตัวเลข RPO ตอนนี้ของเขาอยู่ระดับไหนแล้วคะเนี่ย ล่าสุดตัวเลขนี้สะสมสูงทะลุ 627,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วค่ะ 627,000 ล้าน แล้วที่สำคัญกว่าเม็ดเงิน คืออัตราการเติบโตมันพุ่งขึ้นถึง99%แบบปีต่อปีหรือ YOY เลยนะครับ เดี๋ยวนะคะ โต99%คือแทบจะโตเท่าตัวเลยนะคะ ครับ เท่าตัวเลย การที่ลูกค้ายอมเซ็นสัญญาผูกมัดล่วงหน้ามหาศาลขนาดนี้แปลว่าแบบ มันต้องมี Product อะไรที่เขาขาดไม่ได้แล้วจริงๆ มันคืออะไรคะ กุญแจสำคัญคือการเปลี่ยนโครงสร้างรายได้เข้าสู่ระบบ usage based consumption หรือการคิดเงินตามปริมาณการใช้งานจริงครับ คิดตามที่ใช้จริง โดยเฉพาะตอนที่เขานำ AI อย่าง Copilot เข้ามาผูกกับโครงสร้าง Azure Cloud ในอดีตลูกค้าอาจจะจ่ายค่า license รายปีคงที่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเมื่อก่อนเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้ยิ่งองค์กรใช้ AI ประมวลผลเยอะ ใช้ API ดึงข้อมูลบ่อย ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้ Microsoft ก็จะวิ่งตามการใช้งานแบบไม่มีเพดานเลยครับ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ โมเดลของ Microsoft ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับมิเตอร์น้ำประปาเลยนะคะ ใช่เลยครับ หมุนติ้วๆเลย คือยิ่งลูกค้าเปิดวาล์วรันงาน AI ให้องค์กรตัวเองฉลาดขึ้นเท่าไหร่ มิเตอร์มันก็ยิ่งหมุนเร่งทำเงินกลับเข้าบริษัทเร็วขึ้นเท่านั้น แล้วโมเดลแบบนี้มันส่งผลต่อกำไรสุทธิเขายังไงบ้างคะ ส่งผลเชิงบวกอย่างรุนแรงต่อการรีดกำไรหลังบ้านเลยครับ เพราะพอฐานลูกค้าใช้บริการเพิ่ม ต้นทุนส่วนเพิ่มหรือ marginal cost ฝั่งซอฟต์แวร์มันต่ำมาก แทบไม่มีต้นทุนเพิ่มเลย ๆ ใช่ครับ มันเลยดันกำไรระดับ EBITDA ให้ขึ้นไปยืนเด่นอยู่ที่ 49.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐได้สำเร็จครับ โมเดลนี้ทำให้เม็ดเงินรายได้ใหม่ๆไหลลงไปเป็นกำไรบรรทัดสุดท้ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย น่าทึ่งมากค่ะ นี่คือข้อได้เปรียบของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่คนทั้งโลกต้องใช้จริงๆ ทีนี้มาดูอีกเจ้าหนึ่งที่หลายคนจับตากันบ้าง Apple หรือ AAPL ครับ ขวัญใจมหาชน ตอนนี้ Market Cap เขายืนอยู่แถว 4.47 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เราก็มักจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่าแบบยอดขาย iPhone บางรุ่นอาจจะไม่ได้พุ่งกระฉูดเหมือนยุคก่อนๆแล้ว แบบนี้อนาคตของ Apple มันไปซ่อนอยู่ที่ไหนในงบการเงินคะเนี่ย เป็นประเด็นที่สถาบันให้ความสนใจมากครับ คือจริงอยู่ที่ฝั่งฮาร์ดแวร์อาจจะเจอความท้าทายตามวัฏจักรเศรษฐกิจ
แต่ถ้าชำแหละงบลงไปพระเอกขี่ม้าขาวตัวจริงยุคนี้คือรายได้ฝั่ง Services หรือกลุ่มบริการครับ พวก App Store iCloud แบบนั้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ รวมไปถึง Apple Pay ด้วย สิ่งที่น่าตกใจคือ สัดส่วนอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ฝั่งบริการเนี่ยพุ่งสูงโดดเด่นถึง75.6%เลยนะครับ โห 75.6% ในขณะที่ margin ฝั่งขายฮาร์ดแวร์อยู่ที่37.2%เท่านั้นเองครับ คือตัวเลข 75.6 เนี่ย ถือว่าโหดมากนะคะ แปลว่ารายได้จากกลุ่มบริการ100 บาท เป็นต้นทุนจริงๆ แค่ประมาณ 24 บาทที่เหลือคือกำไรขั้นต้นเน้นๆ เลย ทำไมมันถึงหนาเตอะได้ขนาดนั้นล่ะคะ เพราะต้นทุนการดูแลระบบดิจิทัลหรือขยายพื้นที่คลาวด์เนี่ยมันค่อนข้างคงที่เมื่อเทียบกับสเกลที่ขยายตัวครับ แล้วพอฐานผู้ใช้งานทะลุพันล้านคนไปแล้ว บริการพวกนี้เลยเป็นแผงกันชนคอยค้ำฐานกำไรขอบล่าง หรือ bottom line ให้บริษัทเหนียวแม่นมาก ต่อให้คนชะลอซื้อเครื่องใหม่ แต่ทุกคนก็ยังต้องจ่ายค่า iCloud ทุกเดือนอยู่ดี ใช่เลยครับ ถูกต้อง ถ้า Microsoft คือมิเตอร์น้ำ Apple ก็คงเปรียบเสมือนค่าสมาชิก Clubhouse สุดหรูนะคะ ที่มีอัตราการต่ออายุสมาชิกระดับ 89% เลย ใช่ครับถอนตัวยากมาก พอเข้าไปอยู่ในระบบนิเวศนี้แล้ว การจะย้ายค่ายมันมีความยุ่งยากสูงมาก บริษัทก็เลยเก็บมาร์จิ้นหนาๆได้ทุกเดือน แล้วแบบนี้การประเมินมูลค่าเขาเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ ทิศทางของทั้งสองบริษัทแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านสู่การผูกขาดเชิงนิเวศ หรือ Ecosystem-led อย่างสมบูรณ์ครับ ซึ่งทำให้แบบจำลอง TKIR Valuation Model ให้ราคาเป้าหมายขอบบนของ Apple ไว้ที่ระดับ$360เลยครับ ว้าว เห็นภาพเลยค่ะ แต่กัลยาณมิตรหมดงานคงทราบดีนะคะ ต่อให้พื้นฐานบริษัทจะแกร่งแค่ไหน แต่ถ้าเราเข้าซื้อผิดจังหวะ หรือเข้าตอนตลาดร้อนแรงไป มันก็อึดอัดได้ ใช่ครับ อันตรายเหมือนกัน เราเลยต้องเอาพิกัดทางเทคนิคมากลางเพื่อคุมรอบความเสี่ยงอย่างมีวินัยด้วยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ของดัชนีเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าดูภาพรวมดัชนี NASDAQ 100 plus ปัจจุบันทะยานยืนหนาแน่นแถว 29,118 จุดครับ สูงอยู่นะคะ สูงครับ โดยมีจุดสูงสุดประวัติศาสตร์ช่วงที่ผ่านมาแถว 3660 จุด โซนนี้เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ขออนุญาตถามแทนกัลยาณมิตรมดงานเลยนะคะ คือช่วงนี้เปิดข่าวไปไหนก็เจอแต่ AI โลกเปลี่ยนผ่านอะไรแบบนี้ มันทำให้หลายคนเกิดอาการโฟโมหรือกลัวตกรถมากค่ะ เป็นกันเยอะครับ เข้าใจได้เลย การที่เราจะมารอให้ตลาดย่อตัวมันจะไม่เสียโอกาสหรอคะ เราควรกำหนดพิกัดยังไงเพื่อทยอยสะสมปลอดภัย หรือทำ DCA ดีคะ ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ว่า เราลงทุนเพื่อความตื่นเต้น หรือเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนครับ ลึกซึ้งค่ะ การรักษาวินัยคุมรอบไม่ให้ติดดอยขอบบน คือหัวใจของการปกป้องเงินทุนเลยครับ ทีมงานเราวางกรอบแนวรับสำคัญสำหรับการทยอยสะสม แนะนำให้รอจังหวะราคาย่อตัวปรับฐาน โดยมีโซนแนวรับคุมความเสี่ยงที่ 26,500 ถึง 27,000 จุดครับ 26,500 ถึง 27,000 ทำไมต้องเป็นโซนนี้คะ เพราะโซนนี้สอดคล้องกับพิกัดเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ราย 200 วันครับ หรือ 200 day moving average ซึ่งอยู่บริเวณ 25,733 ถึง 26,300 จุด มันทำหน้าที่เป็นแนวรับกำแพงหนาหลักที่ปลอดภัยของนักลงทุนสถาบันครับ เข้าใจแล้วค่ะ การรอเข้าสะสมโซนนี้มันจะช่วยคุมความเสี่ยง ไม่ให้เราต้องเดินไปติดดอยขอบบนนั่นเอง อาจจะขัดใจคนกลัวตกรถนิดหนึ่ง แต่มันคือการปกป้องเงินทุนชั้นดีเลยนะคะ เมื่อตลาดเทขายฉับพลัน ใช่ครับ วินัยสำคัญมากครับ ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะคะ ทีมงานขอแวะส่งมอบความขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นเสบียงสำคัญมากที่สปอร์ตให้หลังบ้านมีกำลังคำนวณถอดรหัสแฟกต์เชิงตัวเลขแท้ๆมาเสิร์ฟกันวันต่อวันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับกัลยาณมิตรมดงานท่านใดที่กำลังจัดทับออมหุ้นผ่าน DR แล้วอยากได้ข้อมูลพื้นฐาน ราคาเป้าหมายสถาบัน หรือกรอบแนวรับแนวต้านของ DR หรือหุ้นต่างประเภทตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อย่อขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมแฟกต์แล้วก็แกะงบทำสรุปมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยครับ ยินดีมาก สรุปแล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรคะค
คำถามคือหลังจากคำนวณพิมพ์เขียวแต้มต่อภาษีของ DR ปะทะเครื่องใน RTO แสนล้านของ Microsoft ไปแล้วเนี่ยเพื่อนซีกัลยาณมิตรมดงานเลือกที่จะปักหลักวางเสบียงไว้กับหุ้นนวัตกรรมคลาวด์โมเดลคิดเงินตามจริงหรือจะเลือกความชัวร์ของ Margin บริการหนา 75% ของ Apple คะคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะและก่อนจากกันนะครับผมขอฝากประเด็นให้ไปคิดต่อยอดนิดนึงครับแม้ว่าตราสาร DR จะช่วยปกป้องเราจากกำแพงภาษีในไทยได้อย่างหมดจดแต่ในระดับโลกเนี่ยยักษ์ใหญ่พวกนี้เขากำลังเผชิญกับภาษีและค่าปรับด้านกฎระเบียบหรือ regulatory risk ครับพวกประเด็นผูกขาดใช่ไหมคะ ใช่ครับอย่างกฎหมาย DMA ของยุโรปที่กดดัน Apple หรือการตรวจสอบการผูกขาด AI ของ Microsoft ครับต้นทุนเชิงกฎหมายระดับโลกเหล่านี้จะกลายมาเป็นเพดานที่กดทับการเติบโตของ Margin ในอนาคตหรือไม่นี่คือตัวแปรทางสถิติที่กัลยาณมิตรมดงานต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับเป็นตัวแปรใหม่ที่น่าคิดตามมากเลยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านใช้ข้อเท็จจริงในการตัดสินใจลงทุนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบที่เกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน